วาระสุดท้ายของอินทรชิตมาถึงแล้วเมื่อสิ้นลูกชายก็ถึงคราวที่ทศกัณฐ์จะลงสนามกองทัพวานรจะรับมือกับพญายักษ์ที่ฆ่าไม่ตายได้ยังไงการมาของสหัสเดชะพญายักษ์พันหน้าผู้ยิ่งใหญ่จะช่วยให้กองทัพยักษ์จบสงครามได้หรือไม่เดี๋ยวมารับชมกันต่อได้เลยครับกับตำนานรามเกียรติ์ตอนที่19จุดจบของอินทรชิตตำนานผู้พิชิตพระอินทร์ครับหลังจากที่อินทรชิตถูกพลักษ์ทำลายสอนมหาเทพอาวุธประจำกายของตนเองจนหมดสิ้นเขาก็ได้รู้แล้วว่าตนเองจะต้องพ่ายแพ้อย่างแน่นอนอินทรชิตจึงรีบหนีกลับบ้านเพื่อมาสั่งเสียครอบครัวเขาหอบเอาร่างกายที่อาบไปด้วยเลือดและก็บาดแผลมากราบเท้าทศกัณฐ์กับนางมนโทเพื่อสั่งลาแล้วก็จะกลับไปต่อสู้อีกเป็นครั้งสุดท้ายนางมนโทผู้เป็นแม่ที่เห็นสภาพของลูกเนี่ยก็ได้แต่ร้องไห้นะครับพยายามร้องขอสุดชีวิตเพื่อให้สามียุติศึกครั้งนี้ให้ทศกัณฐ์ยอมส่งนางสีดาคืนผัวเขาไปเถอะลูกชายของเราจะได้ไม่ต้องตายแต่ทศกัณฐ์กลับไม่ยอมนะครับทั้งยังตวาดกลับไปว่าแม้ตนจะเสียใจที่ลูกต้องสู้จนตัวตายแต่การคืนนางสีดานั้นไม่ใช่สิ่งที่เขาจะยอมทำแน่อินทรชิตที่ไม่อยากให้พ่อกับแม่ทะเลาะกันก็รีบบอกกับทุกคนว่าเขายินดีจะออกไปรบให้ถึงที่สุดอยู่แล้วแม้จะต้องตายก็ขอตายอย่างสมศักดิ์ศรีนางมนโทที่ได้ฟังเนี่ยก็ถึงกับรู้สึกสิ้นหวังในคำพูดของลูกชายเลยนะครับมีก็แต่ทศกัณฐ์เนี่ยแหละครับที่เชิดชูลูกเพราะเขายังคงเชื่อว่ายังไงลูกชายก็จะไม่แพ้แน่นอนขนาดพระอินทร์ลูกชายยังสามารถเอาชนะมาได้แล้วเลยทศกัณฐ์ก็เลยจัดการมอบสอนสุรการสอนทิพย์ของจตุรพักษ์ปู่ของทศกัณฐ์ให้แก่อินทรชิตได้ใช้เป็นอาวุธและก็อวยพรให้ลูกมีชัยเหนือศัตรูอินทรชิตก็น้อมรับเอาคำของพ่อแล้วก็กลับเข้าปราสาทเพื่อไปล่ำลาลูกชายทั้งสองและก็นางสุวรรณกัญยุมามเหสีของเขาต่างคนต่างก็ร้องไห้คร่ำครวญแต่อินทรชิตก็ไม่อาจจะเปลี่ยนชะตากรรมที่ทุกคนต้องพบเจอได้แล้วอินทรชิตแข็งใจรีบจากครอบครัวเข้าห้องไปแต่งตัวพร้อมรบแล้วไปตระเตรียมไพร่พลชุดใหญ่แล้วก็สั่งยกทัพไปทำศึกทั้งครอบครัวเนี่ยนะครับก็ได้แต่ยืนร่ำไห้ดูอินทรชิตขึ้นราชรถเคลื่อนพลออกจากกรุงลงกาไปในขณะที่ขบวนทัพกำลังเดินทางก็ได้บังเกิดรางร้ายมากมายขึ้นพร้อมกันสารถีหน้ายักษ์ก็กลับกลายเป็นหน้าลิงราชสีห์ที่เทียมรถก็กลายเป็นหน้าม้าอุกาบาตที่ไม่ค่อยจะตกก็ดันมาตกใส่หน้าราชรถแต่อินทรชิตก็ไม่สนใจสั่งให้กองทัพยักษ์เคลื่อนพลต่อไปจนกระทั่งไปถึงขอบเขาจักรวาลทันทีที่มาถึงศึกระหว่างอินทรชิตกับพลักษ์ก็บังเกิดขึ้นอีกครั้งเหล่าทหารยักษ์ที่รู้อยู่แล้วว่าวันนี้นายของตัวเองตั้งใจจะออกมาตายขวัญกำลังใจของพวกเขาจึงไม่มีเหลือเลยมีก็แต่ความหวาดกลัวถูกพวกลิงไล่ฆ่าจนแทบไม่เหลือฝ่ายอินทรชิตเมื่อได้เห็นไพร่พลแพ้ราบคาบก็โกรธจัดรีบยิงสอนสุรการที่เพิ่งได้มาเข้าไปใส่พวกทหารลิงจนล้มตายไปมหาศาลพลักษ์ก็เลยยิงสอนพรหมมาศตอบโต้กลับไปและสอนแห่งพรหมนี้เองล่ะครับก็พุ่งเข้าไปทำลายสอนสุรการกับรถทรงของอินทรชิตจนพังพินาศและมันก็ยังสร้างลมมหาศาลให้ไปชุบชีวิตวานรที่ตายอยู่ตามพื้นให้ฟื้นคืนชีพกลับมาอีกด้วยอินทรชิตที่ไม่มีราชรถไม่มีสอนวิเศษเหลืออยู่แล้วก็ต้องวิ่งไปบนพื้นเอาคันสอนไล่ฟาดฟันทหารลิงจนแตกกระเจิงพลักษ์จึงกระโจนลงมาจากราชรถลงมารับมือกับอินทรชิตด้วยตนเองเกิดเป็นการต่อสู้ตะลุมบอลกันอย่างดุเดือดไม่นานครับอินทรชิตที่เลือดท่วมกายก็เริ่มรู้ตัวว่าสู้ไม่ไหวเขาจึงหยิบเอาจักรกลของตนเองออกมาใช้อีกครั้งเหวี่ยงมันออกไปแล้วหนีไปซ่อนตัวในกลีบเมฆแต่พลักษ์ก็ไม่ยอมปล่อยให้อินทรชิตหนีไปเป็นครั้งที่2ครับเขาจัดการยิงสอนพรหมมาศไปทำลายจักรกลและกวาดล้างทหารยักษ์ที่เหลือจนตายหมดเกลี้ยงอินทรชิตที่สิ้นอาวุธทั้งหมดแล้วไพร่พลที่เหลือรอดก็วิ่งหนีตายไปไม่เหลือสักตัวเขาจึงตัดสินใจร่ายเวทมนต์ที่แสนจะโหดร้ายเสกผลอาวุธให้ตกลงมาสังหารกองทัพวานรบนพื้นจนตายเรียบพลักษ์จึงแก้ทางโดยการแผลงสอนพลายวาดให้เกิดเป็นลมพายุเพื่อชุบชีวิตวานรกลับมาแล้วสอนนั้นแหละครับมันก็ยังพุ่งขึ้นฟ้าเข้าไปปักร่างของอินทรชิตที่ซ่อนตัวอยู่ในกลีบเมฆตรึงร่างของเขาค้างเอาไว้อยู่บนอากาศแม้อินทรชิตจะพยายามร่ายเวทมนต์แก้สอนแต่มันก็ไม่หลุด
เมื่อพลักษ์เห็นจังหวะดีจึงเตรียมที่จะลั่นสอนพรหมมาศไปปลิดชีพยักษ์แต่พี่เภกเนี่ยก็ได้เอ่ยปากห้ามขึ้นมาทันทีเลยนะครับเพราะว่าอินทรชิตนั้นได้รับพรจากพระพรหมว่าถ้าหากเขาจะตายก็ให้เขาตายบนอากาศแต่ถ้าศีรษะของอินทรชิตขาดลงถึงพื้นเมื่อใดไฟบรรลัยกันก็จะบังเกิดขึ้นการจะฆ่าอินทรชิตจะต้องตัดหัวของเขาแล้วใช้พานแว่นฟ้าของพระพรหมมารองรับเอาไว้เท่านั้นและคนที่จะต้องรับหน้าที่ไปเอาพานนั้นมาก็คือองคตผู้ที่มีศักดิ์เป็นพี่ชายต่างพ่อของอินทรชิตเมื่อองคตได้ยินแบบนั้นเขาก็รีบเหาะขึ้นสู่สวรรค์ไปเล่าเรื่องราวทั้งหมดให้แก่มหาเทพฟังแล้วก็ขอยืมพานแว่นฟ้ามาใช้พระพรหมที่ได้รู้เรื่องทั้งหมดแล้วก็ยินดีมอบพานแว่นฟ้าให้แก่องคตได้นำกลับไปใช้ทันทีองคตเนี่ยนะครับเหาะชูพานแว่นฟ้ามารออยู่กลางอากาศเมื่อพลักษ์ได้เห็นองคตที่ถือพานมาพลักษ์ก็หยิบศรพรหมมาศขึ้นมาพาดสายแล้วก็แผลงออกไปอานุภาพของศรวิเศษพุ่งเข้าไปตัดแขนทั้งสองข้างและก็ศีรษะของอินทรชิตจนขาดกระเด็นร่างของเขาตกลงสู่พื้นดินส่วนหัวของอินทรชิตองคตก็รีบนำพานแว่นฟ้ามารองรับเอาไว้ได้สำเร็จจากนั้นกองทัพวานรก็หอบเอาชัยชนะและก็หัวของยักษ์กลับสู่ค่ายทหารพลักษ์เนี่ยนะครับนำเอาหัวของอินทรชิตไปถวายต่อพระรามก่อนที่พระรามจะทำลายหัวของอินทรชิตด้วยการให้องคตชูพานไว้กลางอากาศแล้วพระรามก็แผลงศรพรหมมาศไปทำลายหัวของอินทรชิตจนสลายไปเป็นจุดจบของชื่ออินทรชิตผู้พิชิตพระอินทร์ไปในที่สุดครับย้อนกลับมาที่สนามรบทหารยักษ์ที่หนีตายมาก็รีบนำเรื่องกลับไปรายงานต่อพญาทศกัณฐ์ทันทีที่ทศกัณฐ์รู้ข่าวหัวอกคนเป็นพ่อก็ถึงกับแตกสลายล้มลงไปร่ำไห้อยู่กับพื้นแต่พญายักษ์ทศกัณฐ์ก็ยังไม่เชื่อสนิทใจนะครับว่าลูกชายจะตายด้วยฝีมือมนุษย์จริงๆเขาจึงขอให้เสนามโหธรนำขบวนไปรับศพลูกชายที่สนามรบกลับมาและเมื่อทศกัณฐ์มาถึงขอบเขาจักรวาลเขาก็ยิ่งต้องช้ำใจเมื่อได้เห็นแต่ศพยักษ์เกลื่อนพื้นแต่ไม่มีศพของพวกลิงเลยและพอได้เห็นศพลูกทศกัณฐ์ก็รีบเข้าไปกอดร่างไร้หัวของลูกชายทั้งน้ำตาก่อนจะอุ้มเอาศพลูกขึ้นราชรถกลับสู่กรุงลงกาไปเมื่อมาถึงนางมนโทกับนางสุวรรณกัญญุมาก็วิ่งเข้ามากอดศพอินทรชิตแล้วมันก็ยิ่งทำให้ทศกัณฐ์เนี่ยแค้นใจมากเลยนะครับเมื่อได้เห็นภาพของภรรยาและลูกสะใภ้ร้องไห้ฟูมฟายความแค้นในใจของพญายักษ์มันก็ยิ่งปะทุขึ้นเปลี่ยนความหลงไหลในตัวของนางสีดาให้กลายเป็นความโมโหพญายักษ์ทศกัณฐ์เนี่ยนะครับไม่รอช้าไปคว้าเอาพระขันแล้วขับราชรถไปยังสวนขวัญกะว่าจะฆ่านางสีดาให้หายแค้นแต่ก็โชคดีครับที่ปวนาสูรเนี่ยคว้ามือเอาไว้ได้ทันรีบร้องทัดทานกับพญายักษ์ว่านางสีดาเนี่ยไม่ใช่คนผิดฆ่าเธอไปลูกของท่านก็ไม่ฟื้นกลับมามีแต่จะทำให้ทั้งโลกเย้ยหยันว่าเป็นคนขี้แพ้แล้วพาลท่านควรจะเก็บนางสีดาที่งดงามยิ่งกว่านางใดใน3โลกไว้เป็นขวัญของเมืองเถิดคำเยินยอของปวนาสูรนี้เองล่ะครับมันก็ทำให้ความโมโหของทศกัณฐ์ค่อยๆหายไปพญายักษ์กลับเข้าเมืองลงกามาอย่างเศร้าส้อยสั่งการให้จัดพิธีศพของลูกชายด้วยการนำไปเผาบนยอดเขานิลกาลาอย่างยิ่งใหญ่ทศกัณฐ์นางมนโทนางสุวรรณกัญญุมาต่างพากันโศกเศร้าเฝ้าดูไฟที่ลุกไหม้ร่างของอินทรชิตจนหายไปกับควันไฟหลังจากเสร็จสิ้นงานศพแล้วพญายักษ์ทศกัณฐ์ก็นอนไม่หลับทั้งคืนเลยนะครับเอาแต่คิดถึงกุมภกันและอินทรชิตที่ตายจากไปพญายักษ์ตัดสินใจนั่งนิ่งๆรอจนพระอาทิตย์ขึ้นก่อนจะออกไปประกาศกับเหล่าเสนายักษ์ให้รีบจัดทัพบอกว่ารอบนี้ตนจะออกศึกด้วยตัวเองทศกัณฐ์สวมเครื่องทรงเต็มยศขึ้นราชรถเทียมราชสีห์เคลื่อนพลยักษ์จำนวนมหาศาลไปยังสนามรบเชิงเขามรกตฝ่ายค่ายทหารวานรเมื่อได้ยินเสียงโห่ร้องของพวกยักษ์ดังสนั่นพี่เภกจึงรีบจับยามดูและก็ได้เห็นว่าตอนนี้พี่ชายของเขาเป็นผู้ยกทัพมาด้วยตัวเองพี่เภกจึงแนะนำให้พระรามที่เป็นกษัตริย์เช่นเดียวกันเป็นผู้นำทหารออกไปต่อสู้พระรามเนี่ยก็ดีใจมากเลยนะครับรีบบัญชาให้สุครีพจัดทัพใหญ่แล้วพาพลักษ์ขึ้นราชรถเวชยันต์เคลื่อนพลไปยังสนามรบเมื่อทั้งสองมาเผชิญหน้ากันแล้วทศกัณฐ์ก็ตะโกนบอกให้เหล่ายักษ์บุกตะลุยฆ่าพวกลิงในทันที
10 ขุนยักษ์เนี่ยนะครับเข้าปะทะกับ10 ขุนทหารวานอนอย่างเมามันแต่ไม่นานครับ10 ขุนทหารวานอนก็สังหาร10 ขุนยักษ์จนตายสิ้นกองทัพยักษ์จึงส่ง10 รถบุตรชายทั้ง10ของทศกัณฐ์กับนางสนมอีก10 ตนให้ขับรถศึกเข้าไปต่อสู้10 ทหารเอกของฝ่ายวานอนจึงเข้ามาขวางจับร่างฉีกแขนฉีกขาลูกๆของทศกัณฐ์แล้วโยนไปตัดหน้ารถของพญายักษ์ทศกัณฐ์ที่ได้เห็นลูกทั้ง10และก็ขุนพลตายจนสิ้นเขาก็โกรธจนแทบคลั่งเลยนะครับรีบขว้างจักรไปสังหารหมู่ทหารวานอนจนล้มตายราวกับฝูงแมลงพระรามจึงแก้ทางด้วยการยิงสอนพลายวาดเพื่อไปทำลายจักรและก็สังหารทหารยักษ์ไปอีกจำนวนมากทศกัณฐ์ก็เลยตอบกลับด้วยการยิงสอนออกมาเป็นหาฝนเพลิงตกลงมาเผาผลาญพวกวานอนจนตายพระรามก็เลยแก้ทางด้วยการยิงสอนอัคคณิวาสให้เป็นลมพัดไปดับไฟพร้อมกับชุบชีวิตพวกวานอนที่ตายให้ฟื้นกลับคืนมาและสอนอัคคณิวาสนี้เองล่ะครับก็ยังพุ่งต่อเนื่องไปทำลายราชรถของพญายักษ์จนแตกละเอียดทศกัณฐ์ที่ตกลงสู่พื้นดินก็รีบกระโจนไปใส่รถของ2 พี่น้องมือหนึ่งก็ฉุดราชรถเอาไว้แล้วใช้อีก19 มือกวัดแกว่งอาวุธใส่พระรามกับพระลักษณ์2 พี่น้องก็เลยกระโดดลงจากราชรถแล้วใช้คันศรมารุมฟาดทศกัณฐ์จนเลือดอาบก่อนที่พระรามจะกระโดดขึ้นไปเหยียบบ่าพญายักษ์แล้วแผลงศรพลายวาดปักเข้ากลางอกของทศกัณฐ์สร้างความเจ็บปวดให้เขาปางตายจนพญายักษ์ต้องรีบยกมือไหว้ถึงคุณพระพรหมร่ายมนต์3 จบแล้วเป่าลงที่บาดแผลเพื่อเอาศรออกจากอกจังหวะนี้เองล่ะครับดวงอาทิตย์ก็ตกดินพอดีทศกัณฐ์จึงรีบชิ่งหนีพาไพร่พลยักษ์เก็บอาวุธกลับเข้ากรุงลงกาไปคืนนั้นเนี่ยนะครับทศกัณฐ์ก็ถึงกับนอนไม่หลับเลยนะทุกคนเขาเจ็บปวดทั้งกายและใจคิดไม่ตกเลยว่าทำไมตนถึงสูญเสียมากมายขนาดนี้ขนาดออกไปรบด้วยตัวเองก็ยังเกือบเอาชีวิตไม่รอดจนกระทั่งรุ่งเช้าทศกัณฐ์ก็นึกไปถึงพญามูลพรหมเพื่อนรักอีกคนหนึ่งซึ่งยักษ์ตนนี้นะครับเป็นน้องชายของสหัสเดชะพญายักษ์พันหน้าผู้ครองเมืองปางตาลทศกัณฐ์จึงรีบส่งสารไปยังนครปางตาลเชิญพญามูลพรหมให้มาช่วยรบเมื่อมูลพรหมได้ทราบข้อความของทศกัณฐ์ก็โกรธแทนเพื่อนอย่างมากเลยนะครับรีบไปเข้าเฝ้าพี่ชายเพื่อขออนุญาตไปออกรบช่วยเพื่อนทันทีแต่พอเมื่อสหัสเดชะได้ฟังเรื่องราวเนี่ยก็ตระหนักได้ว่านี่มันคือภัยร้ายแรงต่อเผ่าพันธุ์ยักษ์สหัสเดชะจึงตัดสินใจขอร่วมรบด้วย2 พี่น้องจึงจัดเกณฑ์ทัพใหญ่โดยมีมูลพรหมกำหอกแก้วขึ้นราชรถเป็นทัพหน้าส่วนสหัสเดชะก็เป็นทัพหลวงจัดราชรถใหญ่โตมโหฬารเทียมราชสีห์ 4,000 ตัวและก็มีนางสนมกว่า500 นางติดตามไปปรนนิบัติพญายักษ์ตลอดการศึกด้วยเมื่อทั้งหมดมาถึงหน้ากรุงลงกามูลพรหมก็ได้ขอเข้าไปหาทศกัณฐ์ก่อนโดยให้พี่ชายเนี่ยรออยู่นอกเมืองทันทีที่ทศกัณฐ์ได้เห็นเพื่อนเนี่ยก็แฮปปี้สุดๆและเมื่อได้รู้ว่าสหัสเดชะมาร่วมรบด้วยทศกัณฐ์ก็ยิ่งปลาบปลื้มรีบยกขบวนออกไปต้อนรับสหัสเดชะด้วยตัวเองแต่ด้วยความใหญ่โตมโหฬารของราชรถสหัสเดชะจึงไม่สามารถจะเคลื่อนราชรถเข้าประตูเมืองได้ทศกัณฐ์ก็เลยลงทุนสั่งให้ทหารทั้งหลายทำลายประตูเมืองทิ้งแล้วปูถนนให้ราบเรียบเพื่ออำนวยความสะดวกให้แก่ราชรถของสหัสเดชะได้เคลื่อนเข้าเมืองไปอย่างราบรื่นพญายักษ์ทั้ง3เนี่ยนะครับพูดคุยกันอย่างสนุกสนานจนกระทั่งรุ่งเช้า3 กษัตริย์ยักษ์ก็หยิบอาวุธครบมือแต่งองค์ทรงเครื่องเต็มยศแล้วเคลื่อนไพร่พลออกจากกรุงลงกาทันทีแต่ในขณะที่ขบวนทัพกำลังเคลื่อนออกจากประตูเมืองอยู่นั่นเองล่ะครับมันก็ได้เกิดรางร้ายขึ้นเมื่อฟ้าที่สว่างจ้าจู่ๆก็มีฟ้าผ่าเปรี้ยงลงมาถูกหงอนรถทรงของทศกัณฐ์จนหักสหัสเดชะเนี่ยตกใจมากเพราะนี่มันคือรางร้ายชัดๆขืนถ้าหากให้ทศกัณฐ์ออกไปทำศึกด้วยคงตายกันหมดแน่สหัสเดชะจึงเอ่ยปากขอให้น้องทศกัณฐ์เนี่ยอยู่ที่เมืองดีกว่าฝ่ายทศกัณฐ์ที่แม้อยากจะออกไปรบด้วยแต่ก็จำใจต้องหันหัวรถทรงกลับเข้าเมืองปล่อยให้สหัสเดชะกับมูลพรหมนำทัพยักษ์ไปรอฆ่าศึกที่สนามรบทางด้านค่ายทหารวานอนพี่เพกที่ได้ยินเสียงเคลื่อนพลของพวกยักษ์ดังกว่าทุกทีก็รีบตรวจดูอย่างถี่ถ้วนแล้วก็รายงานต่อพระรามว่าวันนี้สหัสเดชะยักษ์ผู้มีพันหน้าได้นำกองทัพออกมาต่อสู้พระรามก็เลยสั่งการให้สุครีพเร่งจัดไพร่พลวานอนนำกำลังเคลื่อนพลตามราชรถของพระรามกับพระลักษณ์มาติดๆไปยังสนามรบแต่
แต่ทว่ายังไม่ถึงสนามรบดีเลยครับพวกลิงที่ได้เห็นหน้าสหัสเดชะแต่ไกลกลับพากันตกใจกลัวเสียขวัญแตกฮือวิ่งหนีไปคนละทิศคนละทางฝั่งทหารวานอนจึงเหลือเพียงแค่พระรามพาลักษ์พีเพกและก็เหล่าทหารเอกเท่านั้นพระรามเองเนี่ยก็แปลกใจมากเลยนะครับว่าทำไมทหารลิงถึงวิ่งหนีกันไปหมดทั้งที่ก็รบกับพวกยักษ์มาหลายต่อหลายครั้งแล้วพีเพกจึงรีบทูลกับพระรามว่าสหัสเดชะนั้นได้รับพรมาจากพระพรหมว่าใครก็ตามที่ได้เห็นร่างจริงของมันก็จะเกิดความหวาดกลัวจนไม่สามารถจะต่อสู้ได้เมื่อได้ทราบเหตุผลกันแล้วพลักษ์สุครีพหนุมานและก็เหล่าทหาร18มงกุฎจึงต้องรีบพากันไปไล่ต้อนวานอนให้กลับเข้าสู่สนามรบดังเดิมและตอนนั้นเองล่ะครับสหัสเดชะที่รู้ถึงการมาของศัตรูก็รีบเคลื่อนทัพเข้าไปหาเพื่อจะต่อสู้แต่พอมองไปฝั่งตรงข้ามเขากลับเห็นเพียงแค่พระรามพีเพกและก็ลิงไม่กี่ตัวเท่านั้นที่ยืนอยู่หน้าราชรถทำเอาพญายักษ์พันหน้าเนี่ยโกรธมากเลยนะครับเพราะเข้าใจผิดคิดว่าทศกัณฐ์หลอกให้มารบให้เขามาสู้กับมนุษย์และก็ลิงเพียงน้อยนิดแค่นี้ไม่สมเกียรติกับตัวเขาเลยสหัสเดชะจึงหัวร้อนบัญชาให้กองทัพทั้งหมดกลับนครปางตาลไปทันทีพญามูลพรหมที่เห็นพี่ชายเลิกทัพกลับไปดื้อๆเนี่ยก็ตกใจนะครับรีบให้สารถีขับรถตามแล้วพยายามอธิบายว่าพวกลิงน่ะมันกลัวหน้าพี่ไงมันถึงหนีกันไปหมดแล้วสหัสเดชะถึงได้รู้ตัวว่าตัวเองเนี่ยน่าเกรงขามแค่ไหนเขาหัวเราะลั่นเลยนะครับปรบมือทั้ง2,000ของเขาจนดังสนั่นก่อนจะหยุดเคลื่อนทัพรออยู่ที่ริมชายป่าแล้วบอกให้น้องชายนำไพร่พลยักษ์บุกเข้าไปในป่าเพื่อไล่ล่าสังหารพวกวานอนให้สิ้นซึ่งตอนนี้นะครับพวกทหารลิงที่แตกหนีไปซ่อนอยู่ในป่าเมื่อพวกมันได้เห็นทหารยักษ์เข้ามาไล่ล่าก็ตกใจกลัวมากพากันวิ่งหนีกลับไปทางเดิมจนได้ไปพบกับพลักษ์สุครีพและก็หนุมานอยู่กลางทางก็เลยทำให้พวกลิงเนี่ยสิ้นความกลัวลงได้เมื่อได้เห็นแม่ทัพของตัวเองพวกวานอนเนี่ยนะครับรีบรวมกลุ่มกันตั้งหลักเตรียมต่อสู้กับมูลพรหมและก็พวกทหารยักษ์ที่ไล่มายักษ์มูลพรหมก็ไม่รอช้าครับตะโกนบอกทหารยักษ์ให้โจมตีทันทีการรบกลางป่าดงจึงเริ่มต้นขึ้นอย่างดุเดือดและเพียงชั่วพริบตาครับแม่ทัพวานอน4ตัวก็สามารถสังหารแม่ทัพยักษ์ทั้ง4ตนได้สำเร็จพญามูลพรหมที่เห็นเสนาเอกของตนเองตายจนหมดก็โกรธมากจัดการจับเอาหอกแก้วอาวุธวิเศษของตนพุ่งไปปักอกของพลักษ์จนล้มลงไปสลบที่พื้นเหล่าทหารเอกวานอนจึงวิ่งเข้ามาต่อสู้กับมูลพรหมส่วนหนุมานก็รีบเข้าไปประคองพลักษ์ตั้งสมาธิร่ายเวทศักดิ์สิทธิ์เป่าลงไปที่บาดแผลเพื่อทำให้หอกแก้วหลุดออกได้จนสำเร็จเมื่อพลักษ์ฟื้นคืนสติแล้วพลักษ์ก็จับเอาคันธนูแล้วกลับขึ้นมาต่อสู้หนุมานเนี่ยนะครับจึงเนรมิตกายของตนเองให้สูงตระหง่านเทียมรถศึกของพญามูลพรหมแล้วให้พลักษ์ขึ้นขี่บ่าของตนเพื่อสู้กับยักษ์พลักษ์ที่กำลังฮึกเหิมเนี่ยนะครับก็ยิงสอนทำลายราชรถของมูลพรหมจนไม่เหลือซากมูลพรหมเนี่ยตกจากราชรถหัวกระแทกพื้นเสียงดังก่อนจะรีบลุกขึ้นมาหยิบเอาจักรเข้าไปต่อสู้แต่มันก็ไร้ผลครับเมื่อพลักษ์ได้แผลงสอนพรายวาดเข้าไปทำลายจักรและกวาดล้างกองทัพยักษ์ที่เหลือจนสิ้นซากตอนนี้ล่ะครับมูลพรหมที่ไม่มีอาวุธแล้วไพร่พลก็ตายหมดแล้วมูลพรหมจึงไปหักเอายอดภูเขา2 ลูกมาทุ่มใส่พลักษ์แต่ทว่ายอดเขาทั้ง2 ลูกนั้นกลับทลายลงด้วยศรพรายวาดและศรนั้นล่ะครับมันก็ยังพุ่งทะลุหินดินทรายเข้าไปเสียบอกของพญามูลพรหมจนสิ้นใจตายอยู่ตรงนั้นเมื่อเสร็จศึกกับยักษ์ในกลางป่าลึกแล้วพลักษ์ก็พาไพร่พลกลับไปหาพระรามที่สนามรบเพื่อเตรียมทำศึกกับพญายักษ์พันหน้าต่อไปครับ และนี่นะครับก็คือเรื่องราวฉากสุดท้ายของอินทรชิตผู้พิชิตพระอินทร์กับการมาถึงของสหัสเดชะพญายักษ์พันหน้าที่ผมได้นำเอามาฝากทุกคนในวันนี้นะครับหากมีข้อมูลตรงไหนผิดพลาดหรือตกหล่นตรงไหนไปเนี่ยผมและทีมงานต้องกราบขออภัยทุกคนด้วยนะครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมและทีมงานด้วยนะครับหรือเพื่อนๆคนไหนอยากจะสนับสนุนพวกเรามากกว่านี้ก็สามารถสมัครเข้ามาเป็นสมาชิกแบบรายเดือนหรือจะส่งเป็นซุปเปอร์แตงเข้ามาเป็นกำลังใจให้กับพวกเราก็ได้ครับคลิปหน้าอยากจะฟังเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรก็คอมเมนต์เอาไว้ได้เลยนะครับผมอ่านทุกคอมเมนต์แน่นอนครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้เนาะแล้วเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย